อัปเดตนะคะที่ว่าวิทยุไม่ติดนะคะ ตอนนี้ติดแล้วมีเพื่อนสมาชิกบอกให้กดตรงมิวนะคะ คือก่อนหน้ามันก็ไม่ได้มิวอ่ะแต่พอกดมิวไปแล้วกดอันมิวเสียงมาเลยค่ะคำๆเหมือนกันเนาะเหมือนกันกับตรงม้านไฟฟ้านะคะให้กดปุ่มปิดค้างเอาไว้ปิดกึกเสร็จแล้วกดค้างเอาอีกแป๊บหนึ่งหลังจากนั้นนะกดอย่างนี้ได้แล้วนะคะทุกทีเมื่อกี้ถึงกดตอนที่อัปเดตใหม่ๆเนี่ยคือต้องกดแช่ตลอดเลยถึงจะให้เปิดหมดเนี่ยค่ะหรือปิดหมดก็เช่นกันตอนนี้เท่าที่ดูน่าจะปกติแล้วค่ะงงเหมือนกันเนาะอัปเดตแล้วบางอันมันก็จะเพี้ยนๆหน่อยต้องเหมือนรีเซ็ตใหม่อะค่ะ